สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องรถบรรทุกทุกท่านทุกสายงานนะครับอยู่กับเราในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ครับอยู่ร้านมันคือเก่าครับพี่น้องบรรยากาศยามแรงอยู่ร้านมันครับผมกำลังตอมมันครับตอมแล้วก็สิตักเลยครับบัดนี้คำมืดปืดตาแล้วครับหอมตักแล้วมันก็สิได้ประมาณพวงกว่าๆแล้วครับเนี่ยเบิ่งโอ้ว่ามันพวงกว่าๆไหมเกือบ2 พวงเลยครับ2 พวงหมดเลยบรรยากาศตักมันเนี่ยมาแรกครับผมรถตักจิ๋วแต่เจ้าครับผมคันหน่อยสบายแห้งดีครับดิโอ้นั่งถือโค้ยมดพี่น้องโอ้คอยนั่งถือโค้ยมดแบบนี้ตายมดยังไม่เห็นทางอยู่นี่มดแดงคันซ้ำบรรยากาศร้านมันเนี่ยมาแรงครับผมตะวันรับขอบฟ้าครับเริ่มมืดแล้วครับผมยืนหน่อยจะเดี๋ยวไฟไปซองนะครับเนี่ยรถตักบินหูครับถึงมันแดงกันพาไปดูหัวมันครับมีแป้งหรือไม่มีแป้งแป้งดีอยู่ครับนี่
บิ่งเป็นมาเป็นได้พี่น้องคอยเบิ่งไปมั่วได้บัดนี้บรรยากาศลานมันยามมื้อแลงช่วงนี้เขาก็แล่นข้าวเปลือกนะครับผมแล่นมันสำหรับข้าวเปลือกเนี่ยครับมันมีจังหวะกับมาใส่มันครับผมแล้วเขาก็สิไปแล่นข้าวเปลือกต่อครับวันนี้มันแน่ข้าวเปลือกเนี่ยครับยางพาราเนี่ยครับผม3-4อย่างแล่นผสมกันแล่นได้ทุกอย่างครับผมโอ้หมื่นเนี่ยนะครับผมเนาะขออนุญาตเอาไฟไปส่องในกระบะก็เนี่ยครับผมเดี๋ยวรถตักเขาสิตักบ่เห็นหูครับครับจังได๋ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับขอบคุณครับ